เจ๋งสวัสดีครับพบกับมนุษย์ตะขาบนะครับวันนี้เรามาพูดกันกับอันนี้ลองไปแล้ว3 หรือ 4เที่ยวผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ละนะโฮก้ามัก6หรือมัก6นะครับมัก6เนี่ยผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าเป็นรองเท้าอะไรนะจะบอกว่ามันเป็นไลท์เวทเดลี่มันก็พอพูดได้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ไลท์สุดๆนะคืออย่างจริงๆแล้วไลท์เวทเดลี่ของเขาเนี่ยจะเรียกว่าเป็นอันนี้ก็ไม่ผิดหรือว่าถ้าจะบอกว่ารินคอนมันก็ได้นะฮะรินคอนก็เป็นไลท์เวทเดลี่รินคอนเนี่ยจะเบากว่าเจ้านี่รินคอนตั้งแต่รุ่น1 2 3เนี่ยมันไม่มีเรียกว่าอะไรไม่มีโฟมแบบนี้นะครับมันเป็นโฟมแบบธรรมดานะฮะรินคอนเนี่ยก็จะบอกว่ารินคอนเป็นรองเท้าเทมโปไปเลยอะไรอย่างนี้ก็พูดได้อีกอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นรองเท้าอเนกประสงค์นะครับสูง37 32นะฮะดรอป5นะครับก็จะมา6เนี่ยการสวมใส่ค่อนข้างสบายนะทั้งที่คู่นี้เป็นหน้าดีนะฮะอันนี้เป็นหน้าดีแต่เขาบอกว่าที่ขายจริงๆเนี่ยจะเป็นหน้า Y นะครับก็จะยิ่งสบายคือผมใส่เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะจะคล้ายๆกับ Mark X นะฮะ Mark X นี่ก็จะเป็นรองเท้าที่ใส่ตอนแรกแล้วรู้สึกกระชับนะผมใส่หน้าดีตรงไซส์รู้สึกกระชับพอวิ่งไปสัก3 ถึง 4 กิโลมันก็จะสบายนะฮะก็จะไม่รู้สึกอึดอัดและผ้ามันยืดได้นะเป็นผ้าถ้าจับจริงๆแล้วผมว่าเป็นผ้าเมชนะไม่ใช่ผ้านิตนะครับเป็นเมชอย่างหนึ่งนะแต่หนาหน่อยหนานิดๆนะแล้วก็บุไม่ได้บุด้านในนะแต่ไม่ได้บางมากนะครับการระบายเท่าที่ลองใส่มา 3-4 ครั้งเนี่ยระบายดีนะแล้วก็การล็อกเท้าไม่มีปัญหาใส่ไล่เชือกง่ายนะครับโอบกระชับดีรุ่นนี้มีกัสเซ็ตนะมันโอบกระชับกลางเท้าพอดีนะฮะแต่ไม่ได้ใส่ยากนะไม่ใส่ยากเท่าเซียโร่พูดกันตรงๆเลยแล้วก็การระบายของลิ้นก็ถือว่าดีนะครับไม่มีจุดเรียกว่าไม่แทบไม่มีตะเข็บที่จะมาบาดเท้าแล้วก็เป็นรองเท้าโฮก้าที่กลางไม่แคบนะแล้วก็ไม่ดันอุ้งนะไม่เจออาการดันอุ้งแม้แต่น้อยเท้าไม่ปีนขอบอะไรเลยทั้งที่เป็นรองเท้าแค่หน้าดีล็อกส้นดีนะครับตรงนี้นุ่มนวลแล้วก็ดึงง่ายนะสวมใส่การสวมใส่ผ่านไปนะครับถือว่าดีมาร์คซิกเนี่ยเปลี่ยนจากมาร์ค4 และ 5ชัดเจนนะฮะคือ4 และ 5เนี่ยไม่มีเอาโซเลยนะครับแต่6เนี่ยใส่มาให้จนต้องเรียกว่าอันนี้ถือว่าเต็มนะใส่มาให้เต็มเลยเพราะว่าส้นด้านนอกก็มีนะด้านนี้ด้านในเท้าก็เป็นช่วงแนวยาวการที่เป็นช่วงแนวยาวเนี่ยมันเพิ่มความ1คือเพิ่มความมั่นคง2คือช่วยเพิ่ม transition นะอันนี้พูดกันตรงๆเลยว่ารองเท้าที่มีเอาท์โซลยาวๆแบบนี้นะครับการ transition เท้ามันจะดีมันส่งแรงก็เป็นแนวเดียวกับการใส่แกนการใส่แผ่นอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับการส่งแรงก็เลยดีกว่าโฟมเปลี่ยนเป็นโฟมซึ่งไม่บอกชื่อมาบนอันนี้แล้วถ้าลองสังเกตอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมาค่ามาร์ค6หรือโฮก้ารุ่นก่อนๆจะเขียนชื่อโฟมรวมทั้งดรอปนะบางรุ่นเขียนดรอปไว้ด้วยบนโฟมตรงนี้อันนี้ไม่มีแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นโฟม Super Critical เป็น EVA Super Critical นะฮะข้อดีของ EVA Super Critical เนี่ยคือความทนทานนะทนทานกว่าพวก Super Foam แน่นอนนะแล้วก็เบาให้แรงดีดให้แรงเด้งที่ดีอยู่นะฮะมันจะดีกว่าโฟมปกติถ้าเทียบกันกับโปรไฟล์ X เนี่ยผมโปรไฟล์กับโปรไฟล์ plus นะไม่ใช่โปรไฟล์ X มันก็จะผมว่ามันเด้งกว่านะความนุ่มจะน้อยกว่านิดนึงแต่มันเด้งกว่าชัดเจนเนี่ยบีบแล้วมันจะคืนตัวเร็วเห็นไหมฮะลองสังเกตดูแล้วมีอารมณ์แบบ
รองเท้าซุปเปอร์ชูนิดๆนะครับคือวิ่งแล้วยับนะอันนี้เป็นเรื่องปกติไม่ได้มีอะไรคู่นี้วิ่งไปน่าจะราวๆ30 กิโลเศษสภาพเป็นประมาณนี้นะวิ่งวันแรกก็รู้สึกชอบนะวันแรกชอบใจวิ่งไม่ได้วิ่งเร็วมากนะวิ่งอีซี่รองเท้านุ่มนะครับนุ่มตั้งแต่แรกไม่ยวบไม่ย้วยไม่กินแรงนะฮะเป็นรองเท้าที่วิ่งสบายมากๆวันแรกเนี่ยวิ่งอีซี่ไปประมาณ 8-9 กิโลรองเท้าไหลดีนะมีทรงเมตาร็อกเกอร์นี่คือเมตาร็อกเกอร์ต้นตำรับของคำว่าเมตาร็อกเกอร์คือยี่ห้อนี้นะครับคือโฮก้ายี่ห้ออื่นจะเรียกว่าร็อกเกอร์เชฟเฉยๆอันนี้เป็น Early Stage Meta Rocker Early Stage คือเป็นแบบลึกไม่มากนะเชิดไม่มากเรียกว่า Early Stage สำหรับคนหัดใช้นะครับไม่ได้ลึกมากมายไม่ได้งอนขึ้นจนขนาดนี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้ลึกเข้ามาบริเวณนี้ถ้าเป็นเลดเมตาร็อกเกอร์ก็คือจะลึกเข้ามาอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็จะแบบมีอาการกลิ้งที่โหดร้ายกว่าเช่นพวกคาร์บอน X อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับโฟมด้านในอินโซลด้านในเป็นอินโซลแบบโฟมอัดนะถือว่าดีนุ่มนวลนะแล้วก็ออกแบบมาอย่างที่บอกคือไม่มีการกัดอุ้งวิ่งได้ไหลดีนะฮะเคาะเพจ easy ของผมนะตอนนี้คือประมาณ64ถึง60หรือ610อะไรประมาณนี้วิ่งแล้วไหลดีมากนะครับการรองรับผมซึ่งลงส้นเนี่ยไม่มีปัญหาในการส้นกระแทกนะtransition เท้าไวนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นอันนี้มันเต็มนะมันก็ช่วยในการ transition ไวลงได้เต็มนะมีความมั่นคงมากรองเท้าไม่เอียงซ้ายเอียงขวาเลยลงป้าบอยู่แล้วก็ transition ไวแล้วพอถึงตรงนี้ก็คือไหลออกอย่างนี้นะฮะก็คือเป็นการกลิ้งในระดับอนุบาลละกันหรือระดับประถมนะไม่ได้โหดร้ายแบบคาร์บอน X ซึ่งมันจะทำให้วิ่งง่ายนะมันเป็นธรรมชาติมากกว่าตอนกดหน้าเท้าออกเวลาโทออฟคู่นี้ไม่มีปัญหาว่าสัมผัสถึงพื้นหน้าเท้าสัมผัสถึงพื้นนะครับถีบแรงแค่ไหนก็ไม่รู้สึกสัมผัสถึงพื้นเลยนะถีบออกได้เต็มที่เช่นกันนะแต่วันแรกเนี่ยวิ่ง easy ก็ถือว่าชอบเพราะว่ามันเคาะไปได้เรื่อยๆสบายวันที่2พอลองเนี่ยลองเป็น easy เหมือนกัน 10K นะฮะวิ่งอยู่แถว630 620เช่นกันก็ถ้ารองเท้าที่มนุษย์ตะขาบใส่แล้ววิ่ง10กิโลได้สบายๆเนี่ยมันก็จะเป็นข้อยืนยันพอจะยืนยันได้นะอย่าเรียกว่าข้อยืนยันมันพอจะบอกได้ว่ารองเท้าคู่นั้นวิ่งแล้วค่อนข้างมีความสุขนะไปได้เรื่อยๆไม่เร่งเกินไปนะแล้วก็มีการรองรับที่ดีก็เลยวิ่งยาวๆได้โดยมีความสุขนะวิ่ง10กิโล2กิโลจอดทีกินน้ำแล้วก็ไปเลยเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะนิ่งเป็นรองเท้าที่นิ่งคุมเพสง่ายนะครับแล้วก็อย่างที่ต้องเน้นอีกทีหนึ่งคือให้การรองรับที่ดีนะสแต็ก37เนี่ยถือว่าพอเพียงเลย37 32เนี่ยพอเพียงมากๆในการวิ่งยาวๆของผมเพราะว่าผมเป็นคนแช่เท้าลงส้นแล้วก็แช่เท้าด้วยแล้วก็กลิ้งผ่านแบบนี้นะก็คือไปเรื่อยๆสบายๆวันที่3จำไม่ค่อยได้ว่าวิ่งอะไรพอวันที่4เนี่ยไปวิ่งตอนเย็นอากาศร้อนมากนะครับวิ่งแบบเคาะๆเลยเบาๆลองวิ่งแบบเต็มเท้าแล้วก็หน้าเท้าบ้างดูรองเท้าน้ำหนักไม่มากนะคู่นี้250 กรัมที่11 US 45 EU นะครับก็ยกง่ายนะเป็นรองเท้าที่ยกง่ายด้วยนะน้ำหนักที่เบาทำให้ยกง่ายน้ำหนักถ่วงล่างน้อยนะครับมันก็จะยกเท้าสบายคือน้ำหนักคู่นี้จริงๆมาอยู่ที่ upper เยอะนะน้ำหนักการที่น้ำหนักอยู่บน upper เนี่ยน้ำหนักอยู่ด้านบนเนี่ยเรายกขึ้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกนะแต่ถ้าน้ำหนักมันถ่วงอยู่ข้างล่างเนี่ยเวลาเรายกมันจะรู้สึกหนักกว่าอันนี้ก็เป็นคำตอบของบางท่านที่ถามว่าก็รองเท้ามันหนักเท่ากันใส่แล้วมันจะหนักไม่เท่ากันได้ไงผมตอบได้เลยว่าไม่เท่ากันจริงๆนะครับยกง่ายรองเท้าที่ด้านล่างเบาเนี่ยจะยกง่ายจริงๆแม้จะมีเอาท์โซลมาเต็มๆแล้ววิ่งสนุกเคาะไปเบาๆเนี่ยสบายมากแล้วก็นิ่งมากๆรักษาเพจได้ง่ายมากๆนะครับไม่มีการกระชากกระชั้นขึ้นลงถ้าจะเร่งความเร็วก็แค่ก้าวให้เต็มวงขึ้นนะฮะมันก็ไปง่ายๆนะครับกับเจ้า
มักซิกเนี่ยคือไม่มีปัญหาในการเร่งเพราะน้ำหนักเขาค่อนข้างเบาแล้วก็ทรงเขาเอื้อแถมด้วยรองเท้ามันไม่ได้ยุบยวบนะฮะมันยุบกำลังพอดีแบบนี้มันจะยุบช่วงเนี้ยมันจะยุบได้ง่ายๆนิดนึงแล้วก็จะหยุดนะครับพอยุบเนี่ยมันเรียกว่าอะไรซับแรงได้ดีนะพอซับแรงได้ดีปุ๊บมันก็นุ่มนวลนะแต่ว่ามันไม่ยวบเพราะว่ามันไม่ได้ยุบลงไปจนสุดเห็นไหมมันยุบแค่นี้แล้วมันก็ส่งออกก็คืออาการเด้งของโฟมนั่นเองนะก็วิ่งสนุกตอนช่วงท้ายผมลองวิ่งแบบเร็วหน่อยนะฮะสไตล์เบาๆรองเท้าก็ขึ้นไปเพจ4ปลายสบายๆนะครับอาจจะไม่ดุดันมากนะแต่เรียกว่าเพียงพอต่อความต้องการนะจะวิ่ง easy tempo นะฮะลองรันหรือจะลงคอร์ดเนี่ยจริงๆรองเท้าแบบนี้ก็เหมาะนะเพราะว่ามันผ่อนคลายเท้ามากกว่าไม่มีแผ่นไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะเป็นโฟมก้อนตันชิ้นเดียวเลยนะครับก็คือมันไม่ทำร้ายเท้ามากนะในบางคนบอกว่าที่คนที่ไม่ชินรองเท้าคาร์บอนเนี่ยใช้รองเท้าแบบนี้ก็ค่อนข้างสบายเท้ากว่ามีความผ่อนคลายมากกว่านะเร่งง่ายๆแต่ก็ไม่หนืดไม่เหนอะนะไม่ใช่แบบว่าย้อยยุบนะถ้าเป็นคนตัวหนักเนี่ยจะเข้าใจแต่ถ้าเป็นคนตัวบางๆเบาๆเนี่ยรองเท้าถึงจะนุ่มไปนิดนึงเขาก็ยังวิ่งกันได้นะของผมนี่ทั้งตัวหนักด้วยแล้วลงส้นด้วยเนี่ยมันใช้เวลากับพื้นรองเท้าเยอะก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันรองรับดีถ้าเทียบกับมัก4มัก5ผมไม่มีนะผมมีแต่มัก4เทียบกับมัก4เนี่ยเป็นรองเท้าเจ้านี่เป็นรองเท้าที่รู้สึกคนละแบบนะมัก4มันจะยุบเยอะนิดนึงจากโฟมด้านบนแล้วก็จะไปหยุดที่โฟมแข็งๆด้านล่างแล้วก็ส่งแรงออกแต่คู่นี้มันยุบตรงๆแค่นี้แล้วก็ออกเลยนะฮะมันเหมือนมีความตอบสนองที่ดีกว่ามักสี่นะครับแล้วการเร่งหรือการวิ่งเร็วเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเปลืองแรงน้อยลงค่อนข้างชัดเจนนะฮะทั้งที่ตอนผมลองมักสี่มักสี่เป็นรองเท้าที่ผมใช้เยอะนะใช้เกือบ200กิโลอันนั้นถือว่าเยอะสำหรับมนุษย์ตะขาบก็ตอนใช้มักสี่เนี่ยก็รู้สึกว่าวิ่ง easy หรือวิ่งโซน3เนี่ยค่อนข้างโอเคแต่ถ้าเป็นเทมโปแล้วนะครับตอนนั้นตัวผอมกว่านี้เกือบ10กิโลเนี่ยวิ่งเทมโปเพจ520เนี่ยใช้แรงเยอะกว่าคู่นี้พอสมควรนะฮะมันจะหนืดกว่าแต่มันมีความกลิ้งไปเรื่อยๆแต่คู่นี้เร่งง่ายกว่าเยอะทั้งที่คู่นี้น้ำหนักมากกว่ากันประมาณ 3-5 กรัมนะฮะแต่ว่าก็ว่ากันไม่ได้นะเพราะว่ามันแข็งแรงทนทานกว่าเพราะว่ามันมีเอาโซเต็มๆนะถือว่าน้ำหนักจริงๆแล้วน้ำหนักคู่นี้ต้องน้อยกว่ามัก4ซะด้วยซ้ำไปลองรันรองรับพอนะครับผมวิ่ง10กิโลเนี่ย10กิโลเศษเนี่ยใช้เวลาอยู่กับมันเนี่ยประมาณ70-75นาทีไม่มีปัญหาว่ารองเท้ายวบผิดปกตินะฮะรองเท้ายังยุบเด้งเท่าเดิมหน้าเท้าไม่สัมผัสพื้นส้นเท้าก็ยังไม่สัมผัสพื้นอยู่นะในการวิ่ง75นาทีถือว่าผ่านนะครับกับน้ำหนักตัว90บวกของผมนะฮะก็วิ่งสนุกทุกแบบสไตล์ easy long run นะฮะก็เท่ากับว่าวิ่งได้เลยเดี๋ยวเขาจะวางขายในวันที่12นี้นะฮะอย่าลืมว่ารองเท้าที่ขายเนี่ยจะเป็นหน้า E นะครับ 2E คือจะใส่สบายกว่าคู่นี้น่าจะไม่เรียวขนาดนี้คู่นี้ก็จะติดเรียวนิดๆแต่ก็ไม่ได้อึดอัดมากนะถือว่าสบายพอสมควรเลยแหละนะก็12นี้ก็จะมีสีนี้ออกมาขายแล้วก็วันที่15ก็จะมีอีกสีหนึ่งนะกับของผู้หญิงออกมาขายนะก็เป็นรองเท้าที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งใช้ได้อเนกประสงค์เลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาให้ความหนามาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับหยิบใส่ง่ายจะใส่ทุกวันก็ใส่ได้นะกับรองเท้าที่ไม่มีแผ่นแบบนี้นะแต่บางคนก็จะถามว่าแล้วมนุษย์ตะขาบใส่คาร์บอนเกือบทุกวันไม่เป็นไรหรอผมจริงๆคือจะเรียกว่าไงคุมตัวเองได้หนึ่งแล้วผมเป็นคนขี้เกียจเหนื่อยนะครับผมไม่ได้ไปตามรองเท้าเสมอไปไม่ใช่ว่ารองเท้าคาร์บอนวิ่งเร็วแล้วผมจะพาวิ่งเร็วแล้วผมจะไปเร็วตามรองเท้าผมก็ยังวิ่งเบาๆอยู่นะฮะก็เลยวิ่งคาร์บอนแล้วไม่รู้สึกอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรกับรองเท้าคาร์บอนทั้งที่ผมวิ่งคาร์บอนบ่อยๆครับก็โอเคก็น่าจะจบประมาณนี้นะฮะกับคู่นี้ถือว่าเกินความคาดหมายจริงๆนะถือว่าเป็นรองเท้าที่เกินความคาดหมายคือมันให้ความนุ่มสบายโดยมัน
หนืดไม่ยืดยาดนะฮะก็สนุกเป็นรองเท้าที่ให้ความสนุกมากๆคู่หนึ่งเทียบกับรองเท้าสไตล์เดียวกันแบบนี้บางคู่ซึ่งมีอุปกรณ์ช่วยเหลือเนี่ยผมว่าคู่นี้ที่ไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือเนี่ยวิ่งสนุกกว่าซะอีกนะครับขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบนะครับทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube Instagram Thread X หรือว่า Lemon 8และ TikTok นะครับขอบคุณมากครับ